นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมพบกับพี่แฮมวันนี้มี คุณแม่มานั่งด้วยนะเพื่อนๆนะเพราะคุณแม่ดูเรื่องนี้ด้วยเนาะกับเรื่องปฏิหารรักร้อยปี Century of Love เนาะอ่ะเราป่วยกันถ้าอย่างนี้เลยเนาะอยู่โรงพยาบาลเราก็มารีแคปกันเลยแล้วกันเดี๋ยวลืมเพราะว่าเพิ่งดูจบเดี๋ยวลืมว่าจะเล่าอะไรบ้างนะครับผมถ้ากลับไปอยู่บ้านเดี๋ยวต้องไปดูอีกรอบนึงขี้เกียจเสียเวลาอ่ะพออยู่ช่วงพักฟื้นโอเคเดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าว่า EP 5 EP 6นะครับผมเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะกับตัวเรื่องของปฏิหารรักร้อยปีเนาะระหว่างซานกับวีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวคุณแม่จะไม่ได้พูดเยอะแต่คุณแม่จะถามคำถามว่าเห็นด้วยหรือเปล่ายังไงอะไรอย่างนี้เรื่องราวมันก็คือว่า EP 5 มันเปิดมาจากตอนที่แล้วที่เหมือนกับอยู่ดีมีโจรขึ้นบ้านใช่ป่ะแล้วก็เหมือนกับว่าไอตัวของ VM มันก็มาเอาหินแต่สุดท้ายมันมีคนมาแยกไปก่อนสุดท้ายแยกไปก่อนเนี่ยก็คือสุดท้ายที่เราเดากันว่าอาฉงจะเกี่ยวกับใครนะไม่ให้อาฉงโดนหลอกขึ้นรถได้ง่ายขนาดนั้นสุดท้ายคืออาฉงหลอกขึ้นรถเพราะว่าน่าจะมาจากหลานมาจากสุชาติน่าจะส่งรูปมาให้เงี้ยให้ทางบ้านนี้ก็เลยทำไมอยู่ดีอาฉงขึ้นรถไปคือจริงเป็นการหลอกของสุชาติเองแล้วคนที่มารับอาฉงก็น่าจะเป็นสุชาติส่งคนมาฉงก็เลยไว้ใจก็เลยขึ้นรถก็เลยแบบว่าทำให้ตัวฉงเองก็เหมือนถูกหลอกขึ้นรถไปเหมือนกันแล้วก็ทำให้เป็นการดึงคนพวกนี้ออกจากบ้านแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวของซานเนี่ยกับตัวเต่าเนี่ยเขาเตรียมของปลอมไว้อยู่แล้วไว้อยู่ในบ้านเพื่อจะหลอกให้คนมาเอาไปแหละก็คือพอนั้นออกไปจากบ้านก็เลยไม่ได้กลัวว่าของจะหายแต่พอกลับมาผมก็เห็นรอยเลือดก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วว่ามีคนเข้ามาในบ้านแล้วก็ขึ้นไปเจอวีว่าวีอยู่ในห้องอะไรเงี้ยก็เลยไปช่วยวีไว้เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวระหว่างนั้นตัวซานเองก็ไปจัดการล้างแค้นคนที่เอาไปก็เหมือนที่เราเดากันไว้ว่ากล่องต้องติด GPS หรือว่าติดอะไรไว้แน่นอนแต่ก็ติดไว้จริงๆก็ตามไปจนเจอว่าสุชาติร่วมมือกับผู้ชายตัวร้ายจำชื่อไม่ได้คุณอะไรก็ไม่รู้อะเศรษฐีแล้วกันท่านหนึ่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็เตรียมทำพิธีแล้วมีสินแสมาแต่พิธีเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วไม่มีพระแม่หนีวาเป็นรูปหยินหยางเนาะก็คือทำไม่เป็นนั่นแหละคนทำพิธีก็ทำเป็นตัวปลอมสุดท้ายซานก็บอกว่าก็เอาหินไปก็ทำอะไรไม่ได้แต่ไม่รู้พูดเล่นพูดจริงนะเพราะว่าเขาอ้างบอกว่ามีหินครึ่งนึงอยู่ในตัวเขาคนอื่นเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้นี่พูดโกหกหรือพูดจริงเพราะว่าถ้าเหมือนว่าคนอื่นเอาไปไม่ได้แสดงว่าตัวของวีถึงเอาไปช่วยคุณยายก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันต้องมีคนทำพิธีให้อะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายเอาหินแต่คือเรารู้สึกว่ามันคนทำพิธีมันต้องเป็นคนทำพิ
วิธีที่ทำเป็นเนาะมันไม่จำเป็นต้องเป็นวันเกิดของเจ้าแม่นิวาก็ได้เนาะเพราะว่าตอนที่เขาเคยโดนมีดบาดปืนยิงตอนตำรวจตอน100 ปีที่แล้วอะเขาก็แบบเอาแค่หินมาแตะตัวก็รักษาได้ต้องรู้วิธีการแต่แค่อาจจะต้องแค่รู้วิธีการทำมากกว่าคนรู้วิธีอาจจะเป็นแค่เต่าคนเดียวแค่เต่าคนเดียวที่สวดเป็นอะไรเงี้ยก็สุดท้ายเอาหินไปก็ไม่มีประโยชน์สุดท้ายตัวไอ้เศรษฐีก็เลยยิงสินแสตายไปเพิ่นตำรวจมาพอดีก็เลยเกิดสู้กันหนีกันไปอะไรเงี้ยสุชาติก็หนีไปขึ้นรถขับรถไปแล้วตกน้ำแต่คิดกับแม่ว่าตายไหมว่าไม่ตายคิดว่าไม่ตายเพราะไม่ได้กล่าวถึงเลยทำเหมือนกับอยู่ตกน้ำหนังส่วนใหญ่เนาะหนังช่องวันส่วนใหญ่ทำอย่างเงี้ยคือไม่ตายหรอกเดี๋ยวคงกลับมาคงจะกลับมาช่วงตอนท้ายๆหรือเปล่าเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ไปเนี่ยเขาก็มีการไปคุยกับวีช่วยวีนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็คิดว่าวีเป็นคนช่วยปกป้องหินกลายเป็นเข้าใจผิดไปว่าจริงๆวีต้องการขโมยวีก็เลยเนียนๆไปไม่ยอมบอกคุยกับต้นเพื่อนตัวเองว่าต้นก็แบบว่าไม่ต้องบอกหรอกเนียนๆไปก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นคนขโมยอย่างเงี้ยแต่คนที่ไม่ยอมบอกเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยวีรู้สึกว่าชอบตัวของซานขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็กลัวว่าซานไม่ชอบเขาเพราะซานบอกต้องหาผู้หญิงที่เป็นคู่รักก็เลยต่างคนก็ต่างเหมือนไม่ได้บอกไปแต่จะเห็นว่าซานจะเริ่มหึงมากขึ้นเพราะว่าดันมาเจอคุณหมอที่รักษาวีซึ่งคุณหมอก็คือหม่อมไตรในชาติที่แล้วและตอนนี้ชื่อเติร์ดนะเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนแต่ว่าไม่เคยบอกรักกันแต่ตอนนี้เหมือนไตรอยากจะแบบตัวเติร์ดเองเนี่ยอยากจะแบบมาชอบวีแล้วพร้อมแล้วอยากจะบอกรักวีก็เลยแบบเขาลุกจีบอย่างแบบเต็มที่มากตอนนี้ตัววีเองก็คือผมสวยมากผมยาวไปถึงเชียงใหม่แต่ซานเองก็รู้สึกเริ่มหึงขึ้นมาเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเริ่มห่วงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่โอเคแต่ยังไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรพยายามไปนั่งคุยกับตัวเองอยู่ว่าเราโจกงเราเนี่ยทำไมอยู่เดียวคิดถึงคนนี้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยหน้าเขาเหมือนคนอดีตแล้วก็เริ่มเห็นภาพวาดเป็นภาพวีขึ้นมาทุกทีนู่นนี่นั่นก็เลยเหมือนนึกชาติว่าเวลานึกอดีตชาติเขาไปเป็นคนฆ่าแฟนแล้วก็รู้ว่าแบบแล้วก็ไม่ไว้ใจตัวของเติร์ดเพราะว่าชาติที่แล้วเป็นคนยิงวาดอะไรเงี้ยพยายามจะให้ตัวของเติร์ดอยู่ห่างแต่จริงๆพยายามจะไล่เติร์ดเพราะส่วนหนึ่งหึงแหละไม่ใช่อะไรเพราะรู้สึกว่าเป็นอยู่น้อยชาติที่แล้วเคยเป็นแฟนเก่าหรือเขาเป็นคนที่จะแต่งงานกันอะไรเงี้ยก็คือมีความหึงอยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายก็พอวีออกจากโรงพยาบาลแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีความแบบรู้สึกว่าหึงเป็นพิเศษนู่นนี่นั่นพอวีเขาเจอของเติร์ดเขาก็แบบไปเที่ยวกับเติร์ดพาไปกินข้าวนี่ก็จะแบบมีความแบบตัวของซานเองก็แบบอารมณ์ไม่ดีอารมณ์บ่จอยจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เหมือนกับตัวของวีเนี่ยเขาไปกินเลี้ยงรุ่นกับตัวเติร์ดเนาะตัวซานเองก็เลยตามมาเจอแล้วก็เหมือนขอคุยกับคุณหมอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกไปว่าเขาแต่งงานกันแล้วซึ่งหมอเองก็งงว่าแต่งงานอะไรแบบภาพเหมือนกับแค่ว่าด้วยสันเจ้าแต่งงานตรงไหนอะไรเงี้ยจะตีกันสุดท้ายวีก็มาห้ามไว้ตัวเตอร์ก็เลยกลับไปก่อนพอได้คุยกันแล้วก็เหมือนกับว่าวีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้นู่นนี่นั่นทำไมต้องแบบห้ามเจอกับเตอร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสุดท้ายตัวของซานเองก็เผลอพูดไปว่าแบบมันก็คงไม่ใช่แค่ความรู้สึกของการแบบกลัวว่าจะเป็นอันตรายหรอกคงมีความรู้สึกอื่นด้วยวีก็เลยเข้าใจว่าคงแบบชอบเขาแล้วแหละแต่พอจะจูบกันปุ๊บก็ไม่ได้จูบพุมันขึ้นมาก่อนเป็นพุของงานโรงเรียนอะไรเงี้ยก็เลยแค่เกี่ยวนิ้วกันเกี่ยวมือกันแล้วก็รู้ว่าโอเคสองคนนี้ชอบกันไอตัวอารัตเองกับอาชูก็มาแล้วก็เห็นพวกไปยุ่งปล่อยเขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้เห็นซึ่งจริงๆอาจูเนี่ยรู้แล้วว่าแบบอาจัวกงเนี่ยน่าจะชอบก็เลยแบบพยายามจะแบบให้ปล่อยไปตามความรู้สึกของอาจัวกงอะไรเงี้ยซึ่งไอตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบพอมันมีเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจั่วกงก็รู้สึกว่าโอเคคนเนี้ยมันมีความเป็นวาดเรื่อยๆส่วนหนึ่งเพราะเขาชอบด้วยแหละพอหลังจากนั้นฝันอะไรก็จะเห็นแต่เขาเป็นวาดมาตลอดอะไรเงี้ยจนมาเข้า EP 6เนี่ยก็คือว่าโอเคคนเนี้ยรู้สึกว่าเป็นคนที่ตัวเองชอบแต่ก็รู้สึกไม่รู้จะเข้าหายังไงไม่รู้จะเข้าหายังไงสุดท้ายก็คือพยายามให้จูช่วยจูก็เลยช่วยโดยการที่แบบนี่ไงจังหวะพอดีตัวของไอวีมันได้บัตรไปเที่ยวสวนสนุกกับต้นแต่ต้นดันเทไม่ไปด้วยก็เลยจังหวะไอจูก็เลยงั้นก็ไปกับจัวกงนู่นนี่นั่นก็เลยไปเดทกันที่สวนสนุกในสวนสยามก็ไปใส่หัวไดโนเสาร์ซึ่งไดโนเสาร์ก็เป็นสัญลักษณ์ของตัวต้าอู่ด้วยเขาแบบตั้งชื่อ Twitter เขาชื่อว่าไดโนอะไรเงี้ยก็เอาเป็นสัญลักษณ์ก็เหมาะกันดีแล้วก็ไปเที่ยวเล่นกันนู่นนี่นั่นจนรู้สึกว่าความรู้สึกมันก็เปลี่ยนไปทำน้ำหอมด้วยกันเป็นน้ำหอมกลิ่นของตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่ามีโมเมนต์แบบอารมณ์แบบไม่ได้หอมแบบจากใบกระดาษแต่หอมที่ข้อมืออะไรเงี้ยก็เป็นโมเมนต์แบบรู้สึกว่าเราจัวกงแบบชอบวีกันเรื่อยๆตัววีก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆพอชอบกันเสร็จแล้วปุ๊บกลับเขาทำก็โรแมนติกไงก็เป็นแบบโมเมนต์โรแมนติกมีการถ่ายรูปร่วมกันรูปคู่ร่วมกันอะไรเงี้ยจนสุดท้ายพอกลับบ้านมานู่นนี่นั่นก็รู้สึกดีแล้วรู้สึกชอบแล้วรู้สึกว่าอยากจะแบบพัฒนาไปมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่เผอิญว่าตัวของอาวีเนี่ยก็ถูกหมอเตอร์นัดออกไปข้างนอกไปกินข้าวอีกรอบนึงไปกินชาบูด้วยกันอะไรเงี้ยอันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคไม่หายไปอีกแล้วต้องตามไปตอนจังหวะที่เหมือนกับว่าตัวของหมอเตอร์เนี่ยเขาส่งวีกลับบ้านแล้วขึ้นแท็กซี่ตัวของตัวของอาซานเนี่ยเขาก็ตามมาแล้วก็คุยกับหมอแบบว่าตกลงเนี่ยเขาชอบวีนะส่วนแล้วก็เหมือนกับว่าตัวของเติร์ดก็รู้สึกว่าทำไมรู้สึกแพ้คนนี้ทุกครั้งเลย
ตรงนี้เก็บประเด็นนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวจะคุยกันตอนท้ายว่าทำไมตกลงเนี่ยคนกลับมาเกิดชาติใหม่จำเป็นต้องหน้าเหมือนกันไหมอันนี้สงสัยอยู่ว่าตกลงเนี่ยเติร์ดเนี่ยคือไตรในชาติที่แล้วหรือเปล่าแต่เติร์ดพูดแค่บอกว่ารู้สึกว่าแพ้เขาตลอดเลยเหมือนเคยแพ้มาก่อนอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกเหมือนให้เราคิดว่าเติร์ดก็คือไตรนั่นแหละชาติที่เราเคยแพ้ชาตินี้ก็รู้สึกแพ้อีกแล้วอะไรเงี้ยมีความรู้สึกแบบรู้สึกแพ้มาตลอดอะไรเงี้ยพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตัวของซานเองเนี่ยก็แค่รู้สึกแบบว่าโอเคฉันชอบนะบอกไปตรงๆส่วนเติร์ดเองก็บอกว่าพอเขาคุยกับวีก็เหมือนกับมีคนที่ชอบแล้วเหมือนกันถึงไม่ใช่เขาเพราะเขาขอวีเป็นแฟนขอจีบแต่วีก็ไม่ให้จีบก็รู้สึกว่าแสดงว่าวีก็ชอบอาซานตัวเติร์ดก็เลยถอยออกไปแล้วก็เหมือนกับว่าโอเคก็ดูแลให้ดีๆแล้วกันถ้าแบบเป็นอะไรเดี๋ยวผมจะมาเอาคืนอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยซึ่งตัวของอาซานเองก็เลยพอกลับมาถึงบ้านเขามาพูดกับเขาหน้าประตูว่ามีเรื่องจะคุยด้วยเราชอบเธออย่างนั้นอย่างนี้นะจนเอาวีกลับบ้านมาแอบเห็นแต่ไม่ได้เรียกว่าเขาไม่อยู่ในห้องคือเขาอยู่บนบันไดเลยได้ยินเสียงนี่คุยหน้าห้องก็เลยเขินว่าตกลงซานชอบเขาแล้วก็เลยไม่กล้าคุยตื่นเช้ามารีบออกไปทำงานเลยไม่ยอมคุยด้วยอะไรเงี้ยจนอาจูก็บอกว่าไม่ได้การแล้วต้องหาวิธีให้ก็เลยให้เอาโจโกงแบบพาไปกินร้านหรูๆพาไปเต้นรำอะไรเงี้ยแล้วก็เช่าโรงแรมนอนด้วยกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยว่าพอกลับมาถึงบ้านวีกลับมาถึงบ้านก็ให้พี่ไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวจะไปเดทอะไรเงี้ยวีก็ตื่นเต้นฉีดน้ำหอมของตัวเองเงี้ยแล้วก็ออกไปเดทกันแล้วก็ไปกินข้าวร้านหรูๆกันมีการไปป้อนนู่นป้อนนี่กันอะไรเงี้ยแล้วก็มีการเต้นรำด้วยกันแล้วก็มีการสารภาพความรู้สึกออกไปว่าจริงๆแล้วชอบนู่นนี่นั่นนะรู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยบอกว่าไม่แล้วตอนอาเต่าพยายามจะหาคนผู้หญิงมาแทนให้เนี่ยก็ไม่สนใจฟังแล้วแบบไม่รู้ไม่เอาแล้วจะเอาคนนี้อะไรเงี้ยไม่สนใจอะไรเงี้ยคือความผูกพันรู้สึกผูกพันกับวีขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งชอบขึ้นมาจริงๆแล้วก็เลยเรื่องเลยเถิดไปถึงแบบห้องนอนด้วยกันแล้วก็มีอะไรกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีการสวมแหวนเอาแหวนจากอาซานก็เอาแหวนของตัวเองไปให้วีให้วีใส่อะไรเงี้ยก็เป็นแบบนั้นไปก็กลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วก็มีอะไรกันเรียบร้อยนะฮะก็เป็นฉากโรแมนติกน่าเป็นโรแมนติกที่คนกรี๊ดกราดกันมากแล้วจังหวะเมื่อคืนนะไอ้ฉากนี้นะเป็นฉากที่เหมือนกับว่าพยาบาลเข้ามาจะบอกว่าเปลี่ยนชุดปรับชุดพอดีเลยให้เปลี่ยนจากข้างหน้าไปข้างหลังแล้วก็มีฉากนี้ขึ้นมาพยาบาลผมก็มองฉากนี้โอ้โหต้องเปลี่ยนชุดฉันไม่เปลี่ยนชุดฉันอันนี้ตลกดีอย่างเงี้ยเสร็จพอกลับมาปุ๊บที่บ้านก็กังวลกับวายอาชงว่าทำไมไปไหนดึกดื่นอาจูปล่อยเขาไปเถอะพอกลับมาถึงยอมสารภาพว่าอ๋อเมื่อคืนไปหลับนอนกันมาแล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยแบบว่าโอ๊ยอะไรนี่แบบนู่นนี่นั่นไม่โกหกแล้วก็บอกให้อารัตไปย้ายห้องนอนให้วีมานอนด้วยกันกับตัวอาซานซึ่งเราจะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่วีมาอยู่บ้านเนี่ยซานไม่ปวดเลยไม่มีฉากแบบปวดตอนเที่ยงคืนเลยเนาะคือไม่รู้ว่าพอวีอยู่บ้านแล้วทำให้ตัวเองแบบหายปวดหรือเปล่าหรือว่าดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นเพราะเกี่ยวกับดวงชะตาที่มันต้องเข้ากันหรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ปวดเลยมากขึ้นซึ่งเพราะว่าไอเต่าเคยพูดให้ฟังว่าจะต้องหาคู่ต้องมีคู่อาจจะอาการเนี่ยจะไม่มีสุดท้ายพอมานอนห้องเดียวกันก็หวานเลยแบบมีก้อนมากอดโน่นนี่นั่นเปลี่ยนชุดไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพูดประโยชน์แบบโบราณสไตล์คุณปู่อารมณ์แบบว่าจะดูแลเธอไปตลอดชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเป็นแบบสไตล์คุณปู่อยู่มา100 ปีคำพูดจีบก็จะดูเก่าๆหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งวีก็จะแบบว่าคำพูดคนแก่จังเลยอะไรแบบนี้ก็สุดท้ายก็อยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ว่าวีอยากจะพาไปเจอกับคุณยายก็เลยพาไปเจอคุณยายที่โรงพยาบาลซึ่งป่วยอยู่เนี่ยพอไปพาไปเจอคุณยายก็คุ้นหน้าว่าคนเนี้ยมันเหมือนคนที่เขาเป็นพี่ชายสุดหล่อที่เคยช่วยเขาหน้าไม่เปลี่ยนก็เลยสงสัยว่าคืออะไรก็เลยได้คุยกันแล้วเอารูปมาโชว์แล้วตัวใจก็จำได้ว่าที่น้องเปียที่เคยช่วยไว้อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นมันคือเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วตัวซานไปเช่าบ้านอยู่ตรงนั้นเพราะว่าคิดว่ามีคนหน้าเหมือนผู้หญิงตัววาดมาอยู่ที่นี่ก็เลยไปเช่าบ้านเพื่อจะสืบแต่พอรู้ว่าไม่ใช่จริงก็เลยแบบหนีก็กลับบ้านไปโดยที่ไม่บอกอาเปียก่อนอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นน้องเปียก็คือตัวยายเนี่ยก็เลยคิดถึงแบบอยู่ดีก็ทิ้งไปอะไรเงี้ยเป็นรักแรกคุณเป็นคนที่คุณยายแอบชอบตั้งแต่เด็กเขาไปช่วยเขาจากแบบนักเลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายเขานี่มาคบหลานตัวเองก็เลยเซย์เยสได้ง่ายไม่ต้องกลัวเพราะถือเป็นคนเป็นรักแรกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคนชอบกลับเป็นดีใจด้วยซ้ำว่าได้เจอคนที่แบบว่าคนนั้นแล้วก็รู้ความจริงว่าคนนี้คืออยู่มาตลอด100 ปีอะไรอย่างเงี้ยมีอายุยืนอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเข้าใจอะไรเงี้ยก็เลยชอบพอกันทีนี้ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องการเอาหินมารักษาคุณยายอีกเลยเพราะวีเองก็ไม่กล้าหลอกวีเองก็ไม่กล้ามาหลอกซานแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ชอบซานไปแล้วด้วยยังไม่คิดถึงเรื่องพวกนี้ละก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนเป็นแฟนกันแล้วเป็นคนรักกันแล้วคือตอนนี้จริงๆตอนนี้คือแค่รอเวลาถึงวันเกิดเจ้าแม่หนีวาแล้วก็ให้กลืนหินก็น่าจะหายถ้าตามคอนเซ็ปต์อะเนาะแต่นี่เพิ่งตอนที่6นะครึ่งเรื่องตัวละครจะรักกันแต่ครึ่งเรื่องหลังมันจะเป็นดราม่าทีนี้เราจะเริ่มเห็นดราม่าแล้วพอตอนที่อยู่ดีพอเปิดประตูขึ้นมาดันมีผู้หญิงคนนึงมารอหน้าบ้านและหน้าเหมือนวาดเลยแล้วก็มารออยู่หน้าบ้านแล้วก็แบบว่ามาพูดว่าคุณซานใช่ไหมคนผู้ชายคนนั้นที่ตามหาอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ยคือตัวอย่างตอนต่อไปก็จะรู้แล้วเหมือนกับว่าจะมีความเข้าใจผิดแล้วตกลงเนี่ยวาดกลับมาเกิดเป็นวีหรือจริงๆวาดกลับมาเกิดเป็นวาดจริงๆตกลงคือใครกันแน่และให้อาเต่าเช็คด้วยการเอาหิน
5 สีมาดูว่าส่งพลังแต่ก่อนหน้านี้มันจะมีการที่เหมือนกับตัวของวีจะฝันอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ฝันว่าเจ้าแม่หนีวาทำให้ตัวเองร่างหายไปพร้อมกับหินอะไรเงี้ยแล้วพอไปไม่สบายใจก็ไปไหว้ที่ศาลพอไปไหว้ที่ศาลก็เห็นเจ้าแม่หนีวาเหมือนแบบน้ำตาไหลจริงๆคือน้ำมันซึมหยดลงมานะแต่คือเหมือนเป็นแบบฟีลลิ่งเหมือนกับสื่อว่าน้ำตาไหลอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เจ้าแม่หนีวากำลังสื่ออะไรว่าทำไมอยู่ดีเหมือนกับสุดท้ายแล้วร่างจะหายไปเพราะอะไรเพราะว่าสุดท้ายจะเข้าใจผิดหรือเปล่าไปคิดว่าวาดที่หน้าเหมือนเป็นตัวจริงหรือเปล่าแล้วก็ทิ้งวีไปสุดท้ายก็คืออาจจะกลายว่าวีโดนทิ้งไปจนไม่อยู่ถึงวันนั้นหรือวีจะเป็นอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะคิดว่าตัวร้ายยังไม่ตายเพราะถ้าสมมตินึกถึงกลับกันว่าสมมติตัวร้ายตัวสุชาติจะกลับมาเล่นงานเนี่ยถ้าสุชาติไม่ได้หินไปรักษาเพื่อเอาเงิน20 ล้านสุชาติก็อยากได้ว่าสมบัติจากเจ้าโจโกงเพราะเราโจโกงต้องไม่อยู่ต่อไปต้องตายก็กลับมาที่พี่แฮมเคยเดาว่าสุดท้ายแล้วอะสมบัติของเราโจโกงก็มีคนต้องสุชาติอยากได้อยู่ดีเพราะนั้นสุชาติวิธีเดียวทำให้เราโจโกงตายคือเราโจโกงต้องไม่ได้กินหินงั้นวิธีทำไม่ได้กินหินจากคนที่เป็นคนรักก็คือต้องให้วีตายนั้นเป็นไปได้ไหมที่เจ้าแม่หนีวาร้องไห้คือเป็นไปได้ว่าวีอาจจะโดนจับหรือใครก็ตามที่เป็นคู่ชะตาต้องโดนจับแต่วันสุดท้ายที่จะหมดอายุไขพอดีโดนจับไปแต่คิดว่าเดี๋ยวตัวร้ายสุชาติกับตัวร้ายจะกลับมาอีกทีตอนใกล้ๆจบเลยตอนที่ใกล้ถึงวันเกิดเจ้าแม่หนีวาอาจจะมีการมาจับตัวพวกนี้ไปแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าพลาดช่วงเวลาตรงนั้นไปในการที่จะแบบรักษาตัวเองอาจจะเป็นแบบนั้นอาจจะทีนี้อยากรู้แค่ว่าแม่คิดว่าไงแม่คิดว่ากลับมาเกิดจะเป็นต้องหน้าเดิมไหมคิดว่าวีเป็นวาดปะก็คิดว่าสุชาติอาจจะสร้างเรื่องก็ป่ะสุชาติอาจจะเอาวาดตัวปลอมมาเพราะเรื่องจริงตอนที่เป็นคนหาข้อมูลเนี่ยสุชาติเป็นคนเป็นคนหาข้อมูลแต่เตาเขาบอกว่าเขาให้ตำรวจไปสืบดูก็หน้าเหมือนว่ามีคนหน้าเหมือนแล้วก็วันเดือนปียังไม่ค่อยแน่นอนต้องเช็คแต่เขาไปหามาแล้วแต่เขาไม่คิดว่าจะมาเผชิญหน้ากันรวดเร็วเพราะว่ามันต้องมีคนพามาสิใช่มันจะมาที่บ้านได้ยังไงมาถูกได้ยังไงจะมาที่บ้านเขาได้ยังไงคือไม่รู้ว่าตัวนันเต่าพามาหรือใครพามาจริงๆแล้วเนี่ยเพราะเขาไม่รู้จักกันมาก่อนก็ต้องมีคนนำมาอยู่แล้วแต่นี่ไอ้เนี่ยคือเป็นปัญหาว่าใครพาผู้หญิงมาสุชาติส่งมาหรือเปล่าอาจจะเป็นสุชาติเนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อจะมาหลอกเอาเงินแล้วก็หลอกวันเกิดให้ตรงกันนู่นนี่นั่นก็ได้มันก็ทำได้หมดเลยถูกว่ามีเงินเขายังไม่รู้ผลของไอ้เต่าว่ายังมาเป็นยังไงแต่แค่สืบเบาะแสเฉยๆว่าคิดดูสุชาติรู้ทุกเรื่องนะสุชาติมันสามารถจะบอกให้ผู้หญิงมาบอกได้ว่าวันเกิดวันนี้มันก็อ้างวันเกิดวันเดียวกับวาดวีก็ได้อะไรเงี้ยเขารู้ประวัติของเราโจโคงเขาดีแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะรู้จุดอ่อนดีว่าต้องยังไงก็เป็นไปได้ว่าผู้หญิงคนนี้ถูกส่งมาหลอกไอ้เตานี่แค่เบาะแสเนี่ยต้องรอดูว่าหินมันจะเรืองแสงไปที่วาดหรือเปล่าอาทิตย์หน้าต้องรอดูว่าเป็นยังไงแต่กำลังจะพิสูจน์เพราะ EP 7 EP 8น่าจะเป็นช่วงดราม่า90เป็นไคลแม็กซ์เขามี10 ตอนก็คิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเป็นช่วงดราม่าแบบไม่เชื่อใจกันหนุนหนีนานเพราะมีฉากที่เหมือนกับแบบวีก็พูดเหมือนกันว่าถ้าไม่รักผมแล้วก็ปล่อยผมไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นปัญหาทะเลาะกันอะไรเงี้ยแล้วตัวของหมอเติร์ดเองก็จะมาเอาวีกลับด้วยเพราะเห็นว่าแบบก็มีผู้หญิงคนที่จะต้องการมาแล้วหนีจะอยู่ทำไมอะไรเงี้ยก็น่าจะวุ่นวายมากใน EP 7-8อะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยแค่อยากรู้ว่าแบบคือถ้ามันมีไอ้หมอเติร์ดเหมือนจะกลับชาติมาเกิดเป็นหน้าไตรเป็นหน้าเดิมเป็นหน้าเดียวกันแต่วีกับวาดเนี่ยถึงเหมือนกลับมาเกิดเนี่ยหน้าไม่เหมือนกันแล้วถ้ามีคนหน้าเหมือนวาดขึ้นมาด้วยหน้าเหมือนวาดนี่แต่อาจจะไม่ใช่คือดวงชะตาไม่ได้เกิดหรือจริงๆแล้ววิญญาณถูกแยกเป็น2ร่างหนึ่งเป็นวีร่างหนึ่งเป็นวาดก็ไม่รู้เกิด2เที่ยวเกิดไม่ได้เกิด2เที่ยวเหมือนว่าวิญญาณหนังมันชอบทำอย่างเงี้ยเหมือนวิญญาณถูกฉีกเป็น2ดวงอะไรเงี้ยวิญญาณส่วนหนึ่งมาอยู่กับร่างวีวิญญาณส่วนนึงอยู่ร่างวาดอะไรเงี้ยเพื่อเป็นบททดสอบคนรักอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ก็ได้หรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากลับมาเกิดใหม่ไม่ใช่เป็นต้องหน้าเดิมงั้นชื่อมันจะเรียกชื่อปาฏิหาริย์ได้ยังมันกลับมาเกิดใหม่ไม่ต้องเป็นหน้าเดิมแสดงว่าจริงๆเขาใส่บทที่เหมือนว่าเติร์ดบอกว่ารู้สึกแพ้มาก่อนจริงเติร์ดอาจจะไม่ใช่ไตรก็ได้เพราะถ้าเราคิดอย่างนี้นะถ้าเติร์ดเป็นไตรถ้าเติร์ดเป็นไตรมันก็เหมือนว่าคนหน้าเดิมกลับมาเกิดใหม่หน้าเหมือนเดิมถูกป่ะแต่เติร์ดเป็นไตรเติร์ดก็เลยมายุ่งกับวาดใหม่นั่นแสดงว่าการที่เติร์ดมายุ่งกับวีได้เนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเนี่ยเตยคนนี้คือไตรคนที่แล้วเพราะดวงชะตามันถึงมาข้องเกี่ยวกันเพราะถ้าวาดคนนั้นคือตัวจริงไอ้เตยคนนี้ควรไปยุ่งกับวาดผู้หญิงที่หน้าเหมือนคนนั้นมากกว่าไม่ควรจะมายุ่งกับวีการที่ดวงชะตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัววัดหรอกว่าชาติหน้าชาตินี้มันจะเป็นคนเดียวกันเพราะเขาไม่รู้หรอกว่าชาติที่แล้วเขาเป็นอะไรมาก่อนงั้นคิดว่ามันเป็นได้ทั้ง2แบบก็คืออาจจะเกิดมาหน้าไม่เหมือนเดิมก็ได้เกิดมาหน้าเหมือนเดิมก็ได้แต่คิดว่าถ้ายึดโยงว่าวีเป็นตัวจริงมันต้องยึดจากตัวของเติร์ดเพราะหมอเติร์ดเนี่ยคือคนที่เคยอดีตมีชาติเคยมีภาวะมีอะไรร่วมกันมาก่อนพอกลับมาชาติใหม่เลยต้องมีความมาข้องเกี่ยวกันอีกก็เลยคิดว่าเนี่ยวีน่าจะเป็นวาดจริงๆเพราะว่าไม่งั้นเติร์ดไม่มายุ่งกับวีหรอกเพราะถ้าเติร์ดมันถ้าวาดผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนแล้วเป็นคนตัวจริงไอ้เติร์ดคนนี้คนไปยุ่งกับวาดคนนั้นมากกว่ามันไม่มีความผูกมันไม่มีเขาเรียกไม่มีอะไรกันมาก่อนตั้งแต่ชาติที่แล้วมันจะไม่มี
อะไรดนใจแล้วตัวอย่างเหมือนกับพระว่าจะพูดว่าไปลงนิ้วแล้วจำได้นู่นนี่นั่นคิดว่าสุชาติอาจจะให้ข้อมูลมาก็ได้ให้คุณนึกแบบนั้นนึกแบบนี้อะไรเงี้ยคิดว่าคงเป็นตัวปลอมนะแต่แค่หน้าเหมือนเพราะว่าอาจจะกลับมาเกิดชาติหนึ่งไม่ต้องเป็นต้องหน้าเหมือนเดิมก็ได้คิดว่าแต่ว่ามันอยู่ที่จิตใต้สำนึกมันไม่ใช่คนเดิมแล้วไงต้องรอดูคืออีช่องวันเนี่ยมันชอบเขียนบทแบบให้ตื่นเต้นลุ้นไปลุ้นมาต้องรอลุ้นว่าแบบว่าจะเป็นยังไงทีมเขียนบทก็ทีมเดียวกับพวกแบบคุณชายด้วยบทมันก็ต้องไปพลิกไปพลิกมาอะไรเงี้ยให้เราเข้าใจผิดคนดูเดาไปเรื่อยแต่ตอนนี้ที่เราฝากที่เราเดาว่าคุณชงตัวเป็นคนไม่ดีเนี่ยคิดว่าคุณชงเป็นคนดีละคุณชงโดนสุชาติหลอกจริงๆเพราะมีคนมาตอบคอมเมนต์เหมือนกันว่าคิดว่าคุณชงโดนสุชาติหลอกมากกว่าคุณชงเลยยอมขึ้นรถไปแล้วสุชาติก็ส่งภาพมาแล้วก็เมื่อกี้ที่เราเดาถูกว่าที่เราบอกว่าคนที่ขึ้นมาเสียบวีเนี่ยก็คือไอ้สุชาตินั่นแหละเพราะเหมือนทำทีเดียวได้นกยิงปืนนัดเดียวได้2 ตัวคือไอวีก็ตายด้วยได้หินอีกต่างหากเป็นว่ายังไงเราโจกงก็ต้องแบบไม่รอดอย่างเงี้ยคือเป็นในตัวของสุชาติขึ้นมาเสียบจริงๆมันมีสัญญาณเตือนแล้วว่าไม่แล้วมันขึ้นครบ100 ปีแล้วไงมันจะต้องตัวมันจะต้องสลายแล้วเมื่อกี้เพราะที่เราเดาไงว่าคนที่ใส่โม่งขึ้นมาเสียบวีเนี่ยมันดูจากบ้านดีมากเลยวิ่งเข้ามาห้องนี้ห้องแรกเลยแสดงว่ามันก็คนในบ้านมาเจอกันอย่างเงี้ยก็คือคนไหนก็คือสุชาตินั่นเองอันนี้มันไม่ใช่ว่าบังเอิญไม่ใช่แบบถ้าเป็นโจมันต้องรื้อทั้งบ้านถูกป่ะแต่เนี้ยมันรู้เลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็เป็นสุชาติมาเองก็คือสุชาติร่วมมือกับตัวร้ายนี่เองก็ประมาณนี้ส่วนฉากที่ชอบ2 EP นี้เหรอก็ต้องเลิฟซีแหละทุกคนก็คงชอบสัตว์เลิฟซีก็เป็นที่คือฮานTwitter อะไรเงี้ยเลิฟซีมันแบบว่าทำท่าจะเลิฟมาตั้งนานแล้วทำท่าจะเลิฟมาตั้งนานแล้วสุดท้ายเราโจกงของเราก็หมดเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้วเราชอบผู้ชายได้อะไรเงี้ยเลิฟผู้ชายได้จูบผู้ชายได้อะไรเงี้ยจริงๆจูบแต่ EP 5แล้วตอนจบแต่ไม่ได้จูบเพราะพุยิงพุก่อนก็เลยมาจูบตอนนี้อะไรเงี้ยซึ่งบอกว่าแต่จริงๆ2 คนเล่นดีเนาะมันมีบรรยากาศให้แม่ว่าน้องๆเขาเล่นดีไหมน้องไอบีเล่นดีออฟโรดทุกคนพูดเหมือนกันแฮมก็ชมว่าน่ารักเขาเล่นเป็นธรรมชาติหน้าตามันก็น่ารักแบบออกผู้หญิงมันอาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งเพราะต้าอู่เล่นบทเครียดๆด้วยดูอากงดูจริงจังนะแต่ว่าเขาเล่นไม่เพราะอายุเขาเล่นดีแล้วเขาเล่นเป็นคนแก่เล่นเป็นคนแก่เขาก็จะเล่นเขาต้องเป็นคนโบราณเป็นคนโบราณอะไรเงี้ยเขาก็เลยใส่อารมณ์ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ดูเป็นคนนิ่งๆจะดูเป็นบทผัวโบราณนิดๆด้วยแต่ว่ามันอาศัยว่าเขาดูแก้วมันทำให้เขาดูมันไม่แก่นั่นเองแต่จริงๆอ่ะหัวเขายังโบราณอยู่ยังความคิดอ่านยังเก่าแต่โดยรวมก็โอเคว่า EP 2 EP นี้ก็ถือว่าตัวละครไม่ได้รักกันบีน่ารักอยู่แล้วแต่พอมาดู2 ตอนจริงๆแล้วพอเล่าออกมาเห็นป่ะมันมี2 EP นี้เรื่องหลักล้วนๆเลยเนาะเป็นเรื่องหลักล้วนๆไม่ได้เป็นเรื่องแบบมีแย่งชิงหินแค่ช่วงแรกนิดหน่อยแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องรัก2 คนล้วนๆจนสารภาพรักกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าได้ให้ให้แหวนกันเป็นปกติพอย้ายอยู่ด้วยกันเราโจโกก็คือหวานขึ้นมาเลยเหตุการณ์มันทำให้เขาแบบเริ่มเข้าใจอะไรกันแล้วก็ผูกพันกันแล้วก็เลยมีเกิดความรักกันขึ้นมาพอเราโจโกชอบเพราะว่าความที่ว่าเราโจโกงเนี่ยเป็นคนบอกความในใจแล้วไงก่อนหน้านี้ไม่กล้าบอกเดี๋ยวนี้เขากล้าบอกขึ้นมาปุ๊บก็เลยทำให้วีมั่นใจเลยว่าเราโจโกงรักเขาจริงวีชอบอยู่แล้วแต่แค่คิดว่าเขาพูดแต่ว่าจะชอบคุณว่าแค่ฟังคำจากปากเขาเองพอเราโจโกงพูดชอบก็เลยง่ายทุกอย่างก็ง่ายเราโจโกงก็รู้สึกว่าเองชอบขึ้นมาเพราะตัวหึงเขาตัวเองคิดกับตัวเองไม่ออกว่าทำไมตัวเองหึงเพราะเขาคิดไปคิดมาถึงรู้ว่าชอบอะไรเงี้ยอาจูก็ยังช่วยอีกนู่นนี่นั่นกลายเป็นอาเต่าตอนนี้เริ่มไปหาคนตัวจริงมาให้ไอเต่าไม่ได้รับความสนใจก็เลยทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาว่าตกลงคนไหนเป็นอัตวาตัวจริงแล้วเลยกลายเป็นต้องดู EP ต่อไปว่าจะเอาหินมายังไงว่าใครจะอะไรจะเกิดขึ้นเราจะได้ต้องติดตามมันต่อไปแต่คิดว่านะเดี๋ยวหินเนี่ยก็ต้องเรืองแสง2 อันใช่ไหมมันต้องเรืองแสงอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของจริงไงไม่ถึงว่ามันต้องเรืองแสงกับไอคนที่เป็นหน้าเหมือนผู้หญิงด้วยถ้ามันตรงกันนะเพราะถ้ามันเรืองแสงก็แค่วีคนเดียวเพราะว่ามันเป็นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงของศักดิ์สิทธิ์ที่100 ปีที่แล้วเขาทำขึ้นมาใช่แต่คือถ้าสมมติว่าเป็นเรืองแสงที่วีแล้วอยู่ดีมันเรืองแสงที่เอาวาดตัวปลอมอย่างมันทำให้เรื่องมันยิ่งงงว่ามันต้องว่ามันน่าจะทำแบบนั้นให้คนสงสัยว่าตกลงใครกันแน่2 คนอย่างเงี้ยมันเพราะว่ามันต้องเรืองแสงทั้ง2 คนแทนเลยคิดว่าถ้ามันจะเรืองแสงทั้ง2 คนแสดงว่าจริงๆดวงวิญญาณของวาดจะแยกเป็น2ก็ได้คือมีแยกมาเป็นวาดตัวหน้าเหมือนกับวีอย่างเงี้ยแต่ดวงวิญญาณที่ต้องรักกันคือตัววีที่เป็นชะตาผูกกันประมาณนั้นมากกว่าคิดว่ามันต้องแยกเป็น2 ดวงหรือว่าถ้าไม่แยกเป็น2 ดวงก็ต้องหมายความว่าอันนี้เป็นร่างของวาดหินก็เลยมีผลส่วนนี้เป็นจิตวิญญาณของวาดหินก็เลยมีผลเหมือนกันโดยที่หินมันจะเลือกอะไรไงแต่ถ้าสมมติหินเราทำคิดอย่างนี้ถ้าหินมันเลือกวีเลยใช่ไหมไม่เลือกวาดเนี่ยก็จบเลยเรื่องก็คือว่ายก็ออกจากบ้านไปแล้วก็8-90จะมีอะไรเลยคิดว่ามันต้องแบบเรืองแสง2 อันให้ดูงงๆเล่นๆให้มันแบบหาวิธีต่ออะไรเงี้ยคิดว่าอย่างงั้นทีนี้ต้องอยู่ที่ไอ้เราโจโกงคิดแล้วว่าชอบใครเพราะตัวตอนนี้ชอบวีไปแล้วไม่ได้ชอบคนที่หน้าเหมือนวาดแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็กลับไปที่เจ้าแม่หนีวาแหละว่า
ต้องการให้คุณน่ะทดสอบรักครั้งนี้ไม่ให้มันง่าย เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าอุปสรรคขึ้นมาผู้หญิงเคยช่วยอาวาสเคยช่วยซานมาก่อนจากความไม่ให้รอดตายใช่ไหม 2 ครั้งแล้วเพราะฉะนั้นซานก็ต้องช่วยวีเหมือนกันนั้นวีซานก็ต้องช่วยวีให้รอดตายเหมือนกันรอดจากการถูกเสียบมาแล้วเดี๋ยวต้องอาจจะในลักษณะเดี๋ยวก็ต้องเหมือนกันแล้วรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอดอีกสักครั้งนึงเหมือนกันเดี๋ยวต้องโดนตัวร้ายจับไปคิดว่ามันต้องเป็นการแบบช่วยเหลือกันแล้วก็ต้องเป็นเหมือนแบบย้อนอดีตให้เมื่อคุณรักเขาคุณก็ต้องรักเขาที่ข้างในไม่ได้รักเขาที่หน้าตาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นบททดสอบของเจ้าแม่หนีวามากกว่าแล้วมีคนมาบอกว่าเจ้าแม่หนีวามีจริงไหมเพราะว่าคือให้มันรู้ไม่มีจริงแต่ให้ไม่รู้มีศาลเจ้าที่ไหนพี่มีคนมาก็บอกว่ามีอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ฉะเชิงเทราหรือชลบุรีจะไม่ได้อยู่สักที่นึงอ่ะมันแบบเป็นอยู่ข้างในศาลอะไรเงี้ยเป็นแบบองค์ประธานบนองค์อยู่ข้างในแต่ว่ามันคนสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักงั้นแหละ EP 5 EP 6ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้วหลักๆคือเลิฟซีนที่ทุกคนน่าจะคือฮากรีดกราดแต่ต้องหน้าติดตามนะเพราะจะได้รู้ว่าตัวจริงตัวปลอมมันจะเกิดมาได้ยังไงอยากรู้เหมือนกันต้องดูอาทิตย์หน้าต่ออาทิตย์หน้าก็น่าจะห้อยไหลอย่างเงี้ยมาคุยเหมือนเดิมนะแต่ก็อาจจะคุยคนเดียวแล้วอาทิตย์หน้าไม่ได้มีแม่มาด้วยเราถามแม่เพราะทุกคนอยากรู้เพราะคุณแม่ดูซีรีส์ชายๆอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงโอเคไหมก็โอเคดูแต่คุณชายแล้วนะคือก็เข้าใจได้อะว่าคือเราต้องตามยุคตามสมัยด้วยเนาะแล้วพอเข้าใจได้ว่าความรักนี่บางทีมันก็ไม่ต้องเลือกว่าจะต้องเป็นชายเป็นหญิงเป็นอะไรอย่างนี้ไงคือความรักอะมันเกิดได้กับทุกเพศทุกวัยมันก็เลยดูเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันยังมีบู๊บ้างมีตื่นเต้นแล้วก็มีเรื่องคือมันมีทุกรสอะคือแม่ดูซีรีส์วายได้แต่แม่จะดูวายแบบว่าโรแมนติกไม่ได้เพราะว่าแม่เป็นสไตล์ต้องแบบมีบูบ้างมีลุยบ้างช่องวันเนี่ยสไตล์นี้ได้แบบคุณชายอย่างเงี้ยเนาะแบบมีใส่พิษอะไรเงี้ยแม่ดูได้แต่ถ้าแบบหรืออย่างเงี้ยเลิฟซีนตลอดก็ไม่ชอบเลิฟซีนทั้งเรื่องหวานๆทั้งเรื่องเงี้ยน่ารักอย่างเงี้ยแม่ไม่ดูเพราะว่าวัยกับคนละวัยไงวัยมันต่างกันวัยนี้เขาแบบไม่ได้ดูหนังแบบไม่ได้ดูดอกโรแมนติกจ๋าคือมันต้องมีแบบว่ามีเรื่องมีราวไอ้อย่างนั้นโรแมนติกมันก็โรแมนติกอย่างเดียวอ่ะมันไม่มีเรื่องมีราวที่ไร้สาระอยากมีเรื่องมีราวให้รู้สึกว่ามันมีแบบมีสาระบ้างไม่ได้สาระเขาเรียกว่าให้มันมีอะไรสีสันบ้างให้มันได้บูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางที่มาที่ไปของความรักอันนี้มันเป็นยังไงมันได้มันมีแต่ความพีคคือปกติแม่ไม่ค่อยดูหนังแฟนตาซีนะอันนี้คือแฟนตาซีนะเพราะว่ามันไม่เป็นความอยู่ใครอยู่100 ปีถูกป่ะล่ะปกติแม่จะไม่ดูอะไรที่แบบว่าแฟนตาซีแต่เรื่องนี้ดูได้เพราะว่ามันเล่าไม่ได้ยากมากเข้าใจง่ายไม่คือมันอายุ100 ปีโอเคเข้าใจได้ว่ามันมีไอ้ตัวนี้หินตัวนี้เข้าไปอยู่ในตัวเราเข้าใจได้ว่าอาจจะสมัยโบราณเนี่ยมันทำได้แต่ถ้าพวกกับย้อนเวลากลับไปกลับมาอย่างนี้แม่ดูไม่ได้คนแก่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ไงไม่ทันนี่ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันมันเป็นไปไม่ได้นี่ก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกันแต่นี่คือตื่นก็ดูมันมหัศจรรย์หน่อยนึงAmazing นิดนึงดูแล้วมันแปลกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเป็นไปไม่ได้แต่มันก็เป็นไปไม่ได้จริงๆ100 ปีมาแล้วมันจะมีตัวหินอะไรมาใส่ในตัวเราอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่นี่คือหนังก็คือหนังก็ต้องเข้าใจจริงๆดูแฟนตาซีได้แหละแต่ถ้าแฟนตาซีแบบที่ย้อนเวลากลับไปกลับมางงดูไม่เป็นดูไม่ได้นี่เพราะมันไม่ย้อนเวลากลับไปนี่มันแบบว่าแค่แก่มา100 ปีเนาะรักตามนะเดี๋ยวนี้รักมันไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยเพราะนี้ก็100 ปียังรักได้เลย100 ปียังรักได้มาเกิด100 ปีที่แล้วยังไม่มีไงไม่มีแบบนี้เพราะมายุคนี้มาเป็น100 ปีอันนี้โอเคมันก็ต้องรักได้อะไรเงี้ยคือต้องตามสมัยไปเลยแล้วจริงๆEP 5 กับ 6แม่มีชอบฉากไหนไหมฮะ5 กับ 6แม่มีชอบฉากไหนไหมเนี่ยอยากจะรู้ว่าไอ้อะไรอ่ะไอ้ชื่ออะไรผู้หญิงที่ชื่อวาดเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันไม่ใช่มาตัวจริงแล้วแหละหน้าอาจจะเหมือนนะแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นแต่ดูทรงเหมือนมันหลอกเนาะมันเตรียมเรื่องเพราะว่ามันบังเอิญทำไมจะต้องมาเปิดประตูบ้านปุ๊บเจอปั๊บอย่างเงี้ยมันถูกส่งมาหน้าบ้านถ้าเป็นไอ้เตามันจะต้องพามาเขาจะต้องมาเป็นขั้นตอนไงอย่างนี้โอเคยังเชื่อได้ว่ามาจากนี่จริงแต่นี่มาแบบจู่ๆมาเนี่ยมันไม่น่าใช่แล้วแล้วมันต้องรู้ประวัติแล้วเรื่องจริงเนี่ยนะคนเรามันจะต้องมีการแบบคือเราให้ใครมาหาแล้วก็ต้องคนนั้นต้องพามาไม่ใช่ให้เขามาเองเนี่ยมันไม่มีใครรู้ก่อนหรอกใช่ไหมแล้วมันเล่าเรื่องอย่างนี้มันไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นมันต้องตัวหลอกตัวนึงให้เราคนดูเนี่ยแบบเข้าใจตื่นเต้นหนังอะนะผู้กำกับต้องสร้างให้คนเราติดตามต่อเรื่อยๆอยากจะให้เราติดตามจริงๆอะมันก็ง่ายเราคิดเองก็ได้ไงหนังพวกนี้เราคิดเองได้อยู่แล้วมันจะจบยังไงแต่ว่าเขาอยากให้คนติดตามเพราะมันจะสร้างทุกตอนจะได้ไม่เบื่อไปนั่งลุ้นแล้วมันจะไปอย่างนี้จริงๆอะเราก็เดาได้แล้วมันจะต้องจบอย่างนี้เป็นอย่างนี้แล้วไง
ผู้กำกับก็อยากจะให้มันมี สีสัน มีอะไรนิดนึงให้คนมานั่งติดตามอยากจะไปตามจะไปดูต่อเป็นยังไงมันจริงหรือเปล่าว่ามันอะไรอย่างนี้ไงนี่แหละผู้กำกับก็ต้องมีเทคนิคมีฉากไหนใน5 กับ 6ที่ชอบฉากไหนซีนไหนที่ชอบที่เมื่อวานนี้ดูใช่ไหม5 กับ 6 2 วันก็ชอบทั้ง2 ซีนเนี่ยถ้าชอบทั้ง2 วันนี้ไม่มีซีนไหนสักซีนไอ้วันเมื่อวานนี้สิเมื่อวานนี้วันพุธวันพุธรู้สึกว่าตื่นเต้นดีชอบซีนที่มันไปช่วยใช่มันเป็นมีบู๊หน่อยแล้วก็ไปซีนคุณยายชอบไหมคุณยายนี่ยังเฉยๆแต่ว่าไอ้ซีนไอ้ที่ว่าไปเอาขโมยหินอะไรเนี่ยแล้วมันก็โดนจับมาโดนคือต่อสู้อะไรอย่างนั้นนั่นน่ะดูตอนนั้นตื่นเต้นแล้วทำให้อยากตามแล้วไงพอตามแล้วอยากรู้เป็นยังไงต่อแล้วเดี๋ยวนี้ก็อยากตามอีกแล้วว่ามันจะเป็นจริงไหมเนี่ยมันจะมาได้ไหมเนี่ยคนชื่อวาดเนี่ยมาเพราะอะไรอยากจะรู้แล้วตอนนี้ได้ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ให้แม่พูดเป็นหลักก่อนนะพี่แฮมพูดไปเยอะส่วนพี่แฮมก็ชอบหรอก็ชอบหลายซีนอยู่นะชอบฉากอาเปียมากตอนนั้นเจออาเปียเจอคนรู้จักเหมือนกับเจอคนที่เคยอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยจริงๆก็ชอบรวมๆแล้วก็แบบมีอาเปียที่รู้สึกว่าแบบคิดแล้วแหละตอนที่เขาบอกว่าเจอพี่สุดหล่อคิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าพี่สุดหล่อคนที่เคยเจอน่าจะเป็นอาซานนี่แหละเพราะอยู่มา100 ปีอะไรเงี้ยแต่เขาก็มันก็จริงๆเรื่องมันทำไม่ยากเนาะแต่แค่แบบว่ามันแบบแค่มันจะไปทางไหนแค่นั้นเองมีได้หลายทางอย่างเงี้ยเราเดาเมื่อคืนนี้ดูไหมอาม่าถ้าไม่เอารูปมาดูนี่จะรู้ไหมเนี่ยว่าไอ้นี่คืออาเปียว่าอาม่านี่คืออาเปียมาก่อนเขาก็เลยต้องเนี่ยหนังพุ่มกับก็พยายามสร้างให้เราแบบติดตามมีประเด็นแล้วก็จบในตอนทิ้งบางประเด็นที่ยังไม่จบอาม่ามองหน้าไอ้ซันทำไมตั้งนานอย่างเงี้ยเพราะอะไรจ้องตั้งนานมันต้องมีความผูกพันอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเอารูปมาดูถึงจะรู้ประเท้าความมาให้ได้แล้วแต่จ้องแบบเขาแต่คนเขาเล่นมาเล่นดีนะคือจ้องแบบสงสัยจ้องแบบประหลาดแบบไม่ไว้ใจว่าคนนี้คือใครอย่างเงี้ยทำหน้าจ้องดีถึงเคยเป็นพี่ชายสุดหล่อมาก่อนแต่ด้วยความที่พี่ชายสุดหล่อนี่จะแก่แล้วทำไมอยู่ยังหน้าแบบนี้มันมีความสงสัยว่าตัวคนนี้ทำไมเป็นอะไรเป็นใครสุดท้ายมาดูรูปแล้วพอรู้ถึงว่าเขาเปลี่ยนเป็นหน้ายิ้มเลยแต่ดูหน้าสงสัยกันก็กลายเป็นหน้ายิ้มเข้าใจแล้วว่านี่คือไอ้ซันที่เมื่อหลายปีก่อนมาช่วยเขามันไม่ถึง100 ปีนะอันนั้นเพราะว่ามันไม่กี่ปีนี่เองน่าจะ60 ปี40-50-60 ปีอะไรเงี้ยโอเคก็ประมาณนี้นะฮะผมกับการรีแคป2 ตอนกับรักปาฏิหาริย์รัก100 ปีนะฮะ Century of Love นะเดี๋ยวว่าจะตามใหม่สัปดาห์หน้าว่าเรื่องอะไรจะเป็นไง EP หน้าน่าจะเป็นเรื่องของวาดและหลักๆที่เรื่องของวาดตัวจริงตัวปลอมจะเป็นใครกันแน่แต่ตอนนี้ตัวละครมันรักกันแล้วเวลามันรักกันแล้วเรามีคอนฟลิกต์เข้ามามันจะเลือกยากคนที่ชื่อสุชาตินี่ยังไม่แสดงตัวแน่นอนมันจะต้องตอนจบแล้วบทของตัวของหมอเตยก็ยังไม่หมดเดี๋ยวหมอเตยก็ต้องกลับมาอีกอะไรเงี้ยก็ต้องรอเพราะว่าเดี๋ยววีจะต้องเข้าใจผิดแล้วแหละเรื่องวาดตัวใหม่แล้วก็เตยเพราะวีเขาคิดอยู่แล้วว่าเหล่าโจกงกำลังตามหาคนที่ชื่อว่าแล้วเมื่อวาดตัวจริงมาแล้วเขาก็คิดว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้เขาก็ต้องแบบออกไปจากชีวิตทันทีออกไปจากชีวิตตรงนี้แล้วก็เป็นจังหวะให้เตยได้เข้ามาอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นเรื่องทีนี้จะต้องอยากลุ้นต่อแล้วว่าตัวโจกงเองก็จะเลือกไม่ถูกว่าต้องเลือกใครเพราะว่าคนนี้คือถ้าเขาคิดว่าวาดคือตัวจริงงั้นคนนี้คือคนที่ทำให้เขามีชีวิตต่อไปได้แต่วีคือคนที่เขารักไปแล้วมันจะกลายว่าเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกใครจะเอาวีหรือเอาวาดก็ตอบไม่ถูกวีก็เลือกเองวีอาจจะแบบกูไปเองก็ได้อะไรเงี้ยพุ่งกลับให้เราลุ้นต่อแล้วคือเขาอยากให้เราติดตามต่อไปเรื่อยๆจนจบมันแค่10 ตอนเองไม่ยากหรอกไม่ง่ายโอเคไม่นานได้เหลืออีก2 อาทิตย์ใกล้จบละว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคงั้นประมาณนี้ครับผมการรีแคปในวันนี้นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยฝากกดไลค์ก็แชร์กด subscribe แล้วเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะคะจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ